กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกระต่ายตัวหนึ่งที่วิ่งไวและว่องไวมากๆกำลังจะวิ่งแข่งกับเต่าตัวหนึ่งที่เชื่องช้าและสุดแสนจะต้วมเตี้ยมมองจากดาวอังคารก็รู้นะครับทุกคนว่าใครจะชนะระหว่างกระต่ายกับเต่าแต่นิทานกระต่ายกับเต่าฉบับนี้ตอนจบจะไม่เหมือนต้นฉบับนั่นเพราะว่าพี่เต่าของเราลุกขึ้นยืนครับผมหลังจากที่เต่าตัวนี้ลุกขึ้นยืนเต่าตัวนี้ก็วิ่งออกไปก่อนกระต่ายเลยครับผมกระต่ายถึงกับงงว่านี่แหละครับทุกคนนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าฉบับกายหงิดนิทานเรื่องนี้ต้นฉบับที่เต่ากลับมาแซงกระต่ายได้นั่นเพราะว่ากระต่ายเกิดความขี้เกียจและชะล่าใจเลยถูกเต่าวิ่งแซงในตอนท้ายแต่ฉบับกายหงิดกระต่ายไม่ได้ขี้เกียจแต่อย่างใดแต่ที่เต่าสามารถแซงกระต่ายได้นั่นเพราะอะไรรู้ไหมครับทุกคนเพราะโซนิกสุดเต่าของกายหงิด5 ดาวม่วงแล้วยังไงล่ะครับทุกคนสปีดโซนิกของเราก็ยังคงเต่าเหมือนเดิม 1,200 ต้นๆเซตไอเทมก็เหมือนเดิมครับผมของทองบวกสปีดมีแค่2ชิ้นตลอดกาลแต่ที่โซนิกสุดเต่าตัวนี้สามารถวิ่งแซงเหล่าโซนิกกระต่ายทั้งหลายแหล่ในเซิร์ฟได้นั่นเพราะว่าโซนิกของกายหงิด5 ดาวม่วงยังไงล่ะครับการที่โซนิก V2 5 ดาวม่วงเนี่ยมันจะบัฟสปีดให้กับเพื่อนร่วมทีมและตัวเองถึง 95% เลยนะครับถ้าเกิดไม่ถึง5 ดาวม่วงจะเพิ่มเพียงแค่ 90% เท่านั้นนี่แหละครับความลับที่เต่าของเราสามารถลุกขึ้นยืนและวิ่งแซงกระต่ายได้ในระหว่างทางเราเป็นโซนิก V2 คนเดียวในเซิร์ฟที่ขึ้น5 ดาวม่วงนะครับเพื่อนๆคนอื่นยังไม่ขึ้น5 ดาวม่วงโซนิกของคุณลุง4 ดาวม่วงอยู่ครับคาดว่าน่าจะขึ้น5 ดาวม่วงในเร็วๆนี้วันซ่อนตัวไปดูในลานประลองก็ได้ครับ4 ดาวม่วงอยู่ครับยังไม่5 ดาวครับผม RPGNN ก็ยังไม่5 ดาวเพราะฉะนั้นตอนนี้แม้ว่าของสปีดเราจะเต่าตลอดกาลแต่โซนิกสุดเต่าของเราก็ว่องไวที่สุดครับผมในตอนนี้นะโซนิกสุดเต่าตัวนี้จะว่องไวและโหดเหี้ยมขนาดไหนเราไปดูกันในลานประลองกันครับคอยดูเลยนะครับทุกคนนี่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วันพันแมนของเซิร์ฟ12ที่โซนิกของกายหงิดสปีดไวที่สุดในเซิร์ฟแล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายเช่นกันแต่ยังไงในเมื่อวันนี้เราเร็วสุดก็ขอแอคหน่อยละกันครับเริ่มจากโปเต้กันเลยครับผมคอยดูสปีดของโซนิกเรานะครับออกก่อนอย่างแน่นอนแม้สปีดจะเต่าเชื่องช้าแต่โซนิกของเรา5 ดาวม่วงคอยดูครับโซนิกกายหงิดเปิดก่อนอยู่แล้วตามคาดครับผมโอ้โหสปีดเต่าแต่เปิดมาก่อนนะจ๊ะเพราะ5 ดาวม่วงยังไงล่ะเปิดไปด้วยแป๊บนึงครับเปิดแอนิเมชันก่อนเปิดอยู่แล้วเข้าไปล้วงปุ่มบอมของโปเต้ก่อนเลยฟัง4 เงาคาถาแย่งเงาพลังยิงป้องใส่ปุ่มบอมไปทีเดียวเกือบตายแล้วผมมันก็ยุ่งไล่ตอมทีนึงช่วงนี้ที่มีไม่เยอะถอยมันก็ทีเดียวลงไปแดนแน่นอนสำหรับปุ่มบอมของโปเต้แล้วก็นี่ตัวไรไฟตัวนี้ต่อของไกก็ไม่ต่อโค้งมาก็สุดยอดนะครับผม10 ล้านดาเมจถึงว่าสลับพลังไปทั้งทีแล้วปุ่มก็ลงไปนอนคุยเราโมโนร้อนนะครับไงท้องไปที่เราสำหรับปุ่มของโปเต้ยุ่งแล้วต่อไกจุดๆพริบตาเข้าปึ๊บปั๊บติดชิงใส่รวมทั้งทีมล้วงใส่ยูของโปเต้จนเกือบตื่นแล้วโซนิกตายเฉยเลยระเบิดเยอะสลับพลังของทัสมิกิวิสองก็มันรุนแรงเหลือเกินโปเต้บอกเกินหัวใจมันจะรับไหวจริงๆนะครับผมแล้วก็ปากกลับมาสลับบาเพราะว่าแมวกุยแล้วก็ยิงเลยต่ออีกครั้งหนึ่งของโปเต้เลือดหินลอยฟ้าของโปเต้สวนกลับมาครับผมกูอยู่ใครมาอยู่ใครกลับไม่โกงแล้วก็ขั้นสุดยอดเหมือนกันนะครับโอเคครับผมถึงมาเพราะว่าแมวกุยแล้วต่อยุงก็หอไล่ต่อไปต่ออีกทีนึงมาฟอร์วันแมนไกยิดเข้าไปตบแถวหน้าเลยโอ้ยมาน้ำหมดครับผมเลยแค่ขอมือหน่อยนะมาเขาเพิ่งมานะครับสำหรับเมื่อกี้อัศวินกับเพื่อนทั้งคู่ก็ชักดาบมาแล้วครับพร้อมที่พันปรักษาทั้งคู่แล้วก็ยุงไล่ต่ออีกครั้งหนึ่งติดไม่ยอมสำหรับมาเพราะว่าแมวของโปเต้อุ้ยยุงไงท้องเป็นยังไงล่ะพัสมุกิดูอังของการยิงไงไม่ถึง4 ตัวนะครับเหลือเพียงแค่2 ตัวเท่านั้นทำภาษาแล้วปองชิโนริทีเดียวทัสมุกิ V2 ของโปเต้ลงไปเย็นเลยนะครับผมเกือบวันเทิร์นคิวเหลือสวิงขับเคลื่อนเพียงตัวเดียวเท่านั้นเข้าสู่ราวที่2แต่คงเป็นราวสุดท้ายของโปเต้แล้วเพราะว่าโซนิก V2 ที่เร็วที่สุดในเซิร์ฟณตอนนี้ฝัง4 เงาลาก่อนเรียบร้อยครับผมสำหรับโปเต้ไปต่อกันที่คุณวันครับ150 เพชรช่วงนี้ต้องประหยัดเพชรหน่อยนะครับแต่วันนี้เราเปย์ได้ครับผมเพราะนานๆทีโซนิกเราจะสปีดไวกว่าใครเขาโอเคครับผมโซนิกของกายหยิบเปิดก่อนตามคาดด้วยพลังของ5 ดาวม่วงไปแล้วครับผมฝัง4 เงาฉายยังเงาพันล่างเข้าไปล้อสวิงขับเคลื่อนเลยโซนิกลูกพ่อไปแล้วครับผมยิงป้องเขาให้ทีเดียวลงไปแดนไหมแดนหรือเปล่า
แดนเลยครับผมทีเดียวลงไปแดนด้วยพลังของฝั่งทีมแล้วยุงไล่ตอมคอมโบกันแบบคอมโบคำจอยแล้วที2เองเข้าไปฟูยูไคตีเดียวสนามพลังไปถึง5ตัวนะครับแล้วก็ยุงไล่ตอมใส่โซนิกทีนึงโซนิกของอาวันเกือบตายนะตายแล้วกันด้วยจุดโจมตาของยุงไกปุกปักตีทิ้งเรียบร้อยครับผมลงไปนอนคุยกับเรามุ่งไปที่เรียบร้อยสำหรับโซนิก V2 ของอาวันปัทลุเขาสวนกลับมาพอมีลูกไฟให้สวนกลับมาครับจากนั้นยุงก็ไล่ตอมใส่ทุกที V2 แต่ระบบบอมยังคงอยู่เอาละครับผมชักดาวมาแล้วครับผมมาสวิงกับเพื่อนของการยิงยุงที่ตรงตาใส่ใครใส่หมาของไก่ครับผมโลบบอมยังไม่แตกครับผมยังยืนได้แบบชิวๆแล้วโกเกสึของอาวันก็เข้ามาบาชาไรเงาใส่สุกิV2ของไก่แล้วยุงไล่ต่ออีกครั้งหนึ่งแต่ยังคงไหวอยู่ก็มาดิครับผมพลังภายในจากปูบอลกันอีกตัวกับมาแล้วยุงไล่ต่ออีกครั้งหนึ่งปูบอลเขาสู้กับมาอีกทีนึงแล้วก็ยุงไล่ต่อเช่นกันโอเคคอมโบคล้ายๆกันเลยนะครับผมแล้วก็มาทั้งผมพันปักษาของไก่นิชิโดริพันปักษาว้าวไม่มีตัวไหนตายเลยแล้วก็จะจุกๆไปนะครับสำหรับแทงแถวหน้าทั้ง3ตัวของอาวันเข้าสู่เทิร์นที่2โซนิกV2ของไก่เข้าไปฝังสีเงาชิดยุงกระเข้าไปแล้วปังเอ้าตายได้ไงวะเฮ้ยรอเฉยเลยอึดไม่เบานะครับยุงรักษาของอาวันถึงตัวไฟฟ้าเข้าไปตามย้ำไปต่ออีกทีนึงปุ้งปังโครมเรียบร้อยครับผมยุงร่าง2ที่ว่าอึดก็ลงไปนอนคุยกับรามะม่วงเป็นที่เรียบร้อยและยุงไก่เข้าไปอยู่ตรงพิบตาย้ำใส่หมายทีนึงครับผมปุ้งปังติดชิงติดไม่ย่อท้อไปนะครับแล้วก็โลบวมแตกที่รอยสารบาประมาณของอาวันและฟันทะลวงของไก่เข้าไปย้ำต่ออีกทีนึงปักเข้าให้เรียบร้อยครับผมมาแล้วไปนอนคุยกับร่างม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วยุงไล่ตอมใส่โกกิสึต่ออีกครั้งหนึ่งโกกิสึโดนดีวัสระพลังลงไปนอนคุยกับร่างม่วงอีกตามมาเพราะว่ามันติดแล้วครับผมแล้วยุงไล่ตอมใส่ปูบอมแต่วงยังไม่ตายแล้วปูบอมแตกไปที่เรียบร้อยแล้วบัดวายุไซโคสกมาก่อนที่จะตายของปูบอมอาวันเข้าไปแล้วก็ชิโดริพันปักษาปิดฉากครับผมขอประสาทอินแอคหน่อยแล้วกันพันปักษาลงไปดันดิครับเจอชิโดริของพี่สวยๆเลยครับอุจิวะโซนิกหรือต้องอุซึมากิโซนิกดีมีคาถาแยกเงาพันร่างไปต่อที่คุณอาบิจินเอ็นเลยครับผมโอ้โห180 เพชรแล้วครับทุกคนเปหน่อยครับทุกคนนานๆทีสปีดจะไวสุดในเซิร์ฟก็ต้องป่ากันหน่อยแม้ช่วงนี้จะเติมน้อยก็เถอะมาครับผมชนะลาบาร้อง5 ครั้งนะครับมีการสปอยเกิดขึ้นแล้วโซนิกก็เปิดก่อนตามข้างผมกับบัสปีดกับเพื่อนไปดีครับไปเลยโซนิกทุกพ่อเรียบร้อยผมบัสปีดกับทัศมิกิV2และยุงร่าง2ที่เรียบร้อยแล้วก็ไปฝังสีเงาล้มไปก่อนเลยครับผมโซนิกV2ของอาบิจินเอ็นลงไปนอนคือร่างผมว่าทีมเราเล่นตัวละครเอาขโมยไปต่อครับฟูยูไคป้าวติดที่ว่าสามพลังไปถึง5 ตัวครับผมโอ้โหแล้วยูไคต่ออีกครั้งหนึ่งโลแตกนะครับสำหรับยูและ2ของอาร์บีจีเอ็นจนพิบตาไปต่อไม่พักมาอยู่ในจังครับผมใส่ปุ๊บบอมป้องตัวหมอกยังไหวอยู่เอ้ยง่ายท้องเลยสำหรับนักกวาด V2 นิ้วสลับพลังของซี V2 ก็ยิงบอลลูนแรงจริงครับแล้วหมักโปเกสเซอร์ลูกรักของอาร์บีจีเอ็นก็มาฝุ่นตลบเครื่องถึงกับแหลกนิดนึงเลยครับฝุ่นเยอะไปหน่อยอยู่ในต่ออีกครั้งหนึ่งแต่โลกมองกันยังอยู่นะครับหมาของกันเข้าไปแฟดทะลวงตามลูกไฟไปหน่อยครับผมปักป้าลูกไฟเหลือเพียงแค่1 ลูกเท่านั้นถ้าอย่างนี้เขาจะไม่ได้เอาสกิลแล้วครับผมสำหรับอาร์บีจีเอ็นเหลือเพียงแค่3 เท่านั้นนะครับเจน้อยมีลูกไฟแล้วแค่ได้แค่เตะ2 ทีครับผมอดระเบิดปืนจากโกนปืนใหญ่บอลมากไปครับผมสำหรับเธอแรกแล้วยูก็ได้ตอนใส่เจน้อยครับผมติดไม่ดับแล้วสำหรับเจน้อยเหลือตัวหลังเพียง2 ตัวทานฟอร์มซิเวอร์จะพันภาษาพิชาได้หรือไม่กับเธอไม่พิชาไหมไม่ติดครับผมยังเหลือหลอดดำๆครับผมสำหรับปูบอมและโกเกสึที่อึดมากเลยอยู่ครึ่งหลอดเข้าสู่เทิร์นที่2จะลาก่อนเลยหรือไม่โกเกสึตัวนี้ที่ว่าอึดมากๆจะต่อเทิร์นตัวนึงไปก็จะไม่รอดหรือเปล่ายังรอดอยู่ครับผมและยูให้ต่ออีกครั้งนึงยังอยู่ครับผมหนาจริงครับโกเกสึของอาร์บิจินเอ็นเล่นลอยฟ้าตามย้ำไปต่อครับผมพร้อมที่จะปิดฉากแล้วแต่ก็ยังคงไม่ปิดฉากนะครับแต่ดีว่าสลาบาลาไปก่อนนะครับปิดด้วยยุงไงแล้วจุดโจมตีตาปิดไหมแต่รอบวงยังไม่แตกปุ๊บปับติชิงโอ้โหเรียบร้อยครับผมการที่สปีดไปกับคนอื่นเหมือนรู้สึกดีอย่างนี้นี่เองครับต่อที่คุณนินจาเลยครับผม240 เพชรไม่ต้องลุ้นครับสปีดใครจะไวกว่าโซนิกกายหยิบอยู่แล้วหน้ากากหวานนายไม่ทันโซนิกเราหรอกไปเลยโซนิกลูกพ่อฝังสีเงาเข้าไปล้วงซอมบี้แมนเลยซอมบี้แมนที่ว่ามีหลายชีวิตแต่ก็ลงไปนอนคือเราวงก่อนละกันค่อยรู้ก็ใหม่เขาหน้านะแต่จะไม่ได้รู้ก็ได้นะเพราะว่ามีทัศมิกิ V2 คอยมีดีบัฟสนับพลังแก้ทางซอมบี้แมนอยู่ยังไงล่ะเล่นตัวละครมาก่อนนะผมครมโอ้โหซอมบี้แมนติดดีบัฟสนับพลังเป็นที่เรียบร้อยแม้ว่าปากจะจูบดินอยู่ก็สามารถติดดีบัฟสนับพลังได้แบบนี้ซอมบี้แมนเขาจะไม่มีวันลุกขึ้นมานะครับถ้าลุกขึ้นมาก็ลงมาจูบดินใหม่รัวๆอยู่ดีโอเคครับผมนักวางเข้าลงมาแดนเป็นที่เรียบร้อยไม่ได้ร้องเพลงแรงบันดาลใจนะครับบอกว่าเข้าไปต้องบอกต่อยทีนึงตัดลูกไฟไปปักแล้วก็ยุงเลยต่อยุงเขาเกือบตายแต่ไม่ตายครับผมระเบิดปืนจากกลเขาสวนกลับมาสักหน่อยครับแต่มีโล่ปูบอมอยู่จะเจาะเข้าหรือไม่ครับปัก0 ดาเมจก็ผมไม่เข้าแต่ว่ายุงของไกยิดติดของไม่เป็นที่ร้อยยุงเลยต่อใส่หมาของไกยิดเรียบร้อยครับผมซอมบี้แมนบอกแล้วว่าไม่ทันได้ลุกขึ้นมาก็ล้มไปใหม่ด้วยดีบัฟสนับพลังของทัศมิกิ V2 นะครับผมหมาตะบอกมาต่อยที่นึงใส่แถวหน้าของไกยิดเราบอกยังคงต้านทานได้อยู่ครับแล้วก็สวนกับไปยุงเลยต่อยครั้งนึงที่ไม่ยอมเขาสมาประมาณของเขาปูวางของเขาก็มาบอกอายุไซโคแต่มาไม่มีเรตินธรรมดานะครับผมมาของพันภาษาทานฟอร์มชิวอร์ปงปาก
หมาแทงได้อยู่งั้นแถวหลังที่ลงไปล่าพาเป็นหน้ากองแน่นอนยูและตอมต่ออีกครั้งหนึ่งโอเคครับเข้าสู่ราวที่2ครับเหลือตัวแทงเพียงแค่2ตัวครับผมปูบอลกับหมาเพราะว่าแมงงั้นก็ปูบอลไปก่อนเลยแล้วกันแต่มีไม่ย่อท้อกันยังไม่ปังผมยูและตอมต่ออีกครั้งหนึ่งธุรกิจ V2 กันอีกเข้าไปเลื่อนหินทำลายฟ้าเอาดีบัฟสลัดพลังครับสุดยอดไปเรียบร้อยครับติดไปทั้งทีปูบอลไก่ท้องไปก่อนที่ดีบัฟสลัดพลังจะระเบิดนะครับแล้วยูและตอมต่ออีกครั้งหนึ่งตามไปจุดลมตามอีกทีหนึ่งปูบอลปิดฉากไหมปิดฉากครับผมโอเคแล้วมาถึงตัวบัฟอีกคนหนึ่งครับคุณลุงครับผมบอกตรงว่าผมเนี่ยสู้คุณลุงไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะคุณลุงนอกจากจะกลายเป็นตัวบัคแล้วสปีดของโซนิกเขาก็ไวมากๆนะครับไวตั้งแต่หน้ากากหวาน V2 แล้วแต่ตอนนี้คือโอกาสของเราครับผมเพราะโซนิกของเรา5 ดาวม่วงก่อนคุณลุงนะครับ360 เพชรเป็นเพชรจำนวนที่เยอะพอควรเลยนะครับหลังๆเราก็ไม่ค่อยได้เปย์เท่าไหร่แล้วด้วยแต่ครั้งนี้โซนิกสุดเต่าของเราเรียกร้องนานๆทีจะได้ไวที่สุดในเซิร์ฟบ้างเปย์ไปเลยครับผมให้โซนิกของเราได้เฉิดฉายสักหน่อยเฮ้ยโซนิกคุณลุงไวกว่าไม่ต้องตกใจไปครับพาสีทำงานฮึบกลับมาแซงเป็นที่ร้อยแล้วครับผมนี่แหละพลังของ5 ดาวม่วงฟังที่เงาแล้วครับผมปากเรียบร้อยครับอยู่ในต่อป้องโอ้โหโจเซ่เหลืออยู่นิดนึงนะครับยังไม่ตายแล้วฝั่งที่เงาคุณลุงสวนกลับมาครับผมปุ๊บฝักกรมใส่หมาของไก่โอ้โหคอแรงหมาเกือบตายแล้วนะครับเรื่องตัวไรฟ้าไปต่อครับผมลอยขึ้นไปแล้วก็ระเบิดป้องติดด้วยสนามพลังไปถึง5 ตัวแล้วโจเซ่ก็โดนยุงไล่ต่อโอ้หล่นเลยครับผมแรงจริงๆอยู่เข้าไปจุดโจมตาใส่ให้ครับผมใส่กับสมิงกับเคลื่อนปุกปักโครมติดโลบปุกบอมเลยกลายเป็น0ได้ไหมครับผมแฟร์ทะลวงของหมอแมนของคุณลุงโซกะบะตัดลูกไปทีมละเอียดไป3 ลูกเหลืออยู่0 ลูกนะครับผมไม่มีให้ใช้แล้วไม่เป็นไรครับผมจากนั้นเรื่องหินทำลายฟ้าตามย้ำมาต่ออีกทีนึงหมูป่าปอมกันสุดยอดเหมือนกันนะครับติดด้วยสนามพลังไป5 ตัวมียุงที่ไม่ติดแล้วหมาแมนของกันอีกเข้าเป็นของมือหน่อย1 ครั้งแล้วยุงได้ตอมต่ออีกทีนึงโซนิกบอกก็มาดิครับโลกยังไม่แตกเลยนะจ๊ะบุบอลเข้ามาหมัดเหล็กกว่ายูไซโกใส่แถวหน้าของกายิดบวมกายิดก็เข้าไปจ้วงธรรมดาไม่มีลูกไฟแต่ยุงเอาต่อครั้งนี้ก็เข้าเนื้ออยู่นะจ๊ะพันปักษาของคุณลุงออกมาก่อนครับผมฐานฟอร์มซิลเวอร์สกิลนี้ไม่ต้องใช้ลูกไฟก็ใช้ได้ครับผม4,800,000 ดาเมจเข้าไปเจ็บๆจุกๆเลยครับผมพันปักษามาก็พันปักษากลับไปโกนครับผมชิงฐานฟอร์มซิลเวอร์ชิโดริออง5,700,000 ดาเมจเหลือเพียงแค่4 ตัวเท่านั้นสำหรับทีมของคุณลุงโซนิกลงเป็นไงท้องเป็นที่รอเข้าสู่ราวที่2โซนิกของกายิดเข้าไปลวงคุณลุงหน่อยละกันด้วยฝัง4 เย้าทุบพับฟุบฟักชิงกระต่ายออกมาร่างผมมาบอกชิวๆก็มาดิครับผมแล้วก็ยุงไล่ต่ออีกทีนึงหนังเหนียวเหลือเกินยุงดูดเลือดไม่เข้านะครับเรื่องหินทำลายฟ้าตามย้ำไปต่ออีกทีนึงปุกปักยุงไล่ต่อเสร็จสับเคลื่อนต่อป้าโยนตาย้ำไปต่ออีกทีนึงตายเถอะโอเคตายแล้วครับผมมาฟาแมนตะบกกับมาแฟชทะลวงครับผมปุกบอกบักใส่แถวหน้าทัศนกิก็ตามมาคอมโบต่อด้วยเรื่องหินทำลายฟ้าขั้นสุดยอดหมูป่าโอ้ครบติดดาวสนามพลังไปถึงทั้งทีมเลยนะครับผมแฟชทะลวงอดแฟชทะลวงอีกแล้วลูกไฟโดนบล็อกไปก่อนครับยุงไล่ตองไปมาเลยว่ายุไซโคนสวนกลับมาต้องสังหารทัดได้ก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเรามีโอกาสโดนพิษสูงมากยุงไล่ตองต่อตายไหมตายสวยครับผมแบบนี้สวยงามมากๆครับผมราวที่3เข้าไปฝั่งที่เงาใส่ปูบอลครับผมปูบอลก็มาดิครับกูอึดนะจ๊ะแต่ยุงไล่ตองอีกครั้งนึงยังไหวอยู่ครับผมเหนียวจริงๆมีไม่ย่อท้ออยู่หนึ่งตัวละครทั้งทีม2กันอีกตามเป็นคอมโบต่อครับผมยกไป2 ตัวแล้วก็ระเบิดปูบอมยังอยู่ไหมยังอยู่ครับผมเหนียวจริงแต่ยุงไล่ตองครั้งนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับผมเจาะหนังของปูบอมไปได้สำหรับไล่โจมตีในครั้งนี้ยุงตาตามย้ำไปต่อใส่หมาฟาแมนปูบอมรอบปูบอมยังคงอยู่ครับผมหมาฟาแมนตามมาแฟดทะลวงต่อใส่แถวหน้าของกายินแต่ทีนี้ก็ยังมีรอบปูบอมเหมือนกันก็มาดีครับหมาฟาแมนเข้าไปตีธรรมดา1 ทีไม่มีลูกไฟอีกแล้วยุงไล่ตอมต่ออีกครั้งหนึ่งปูบอมเข้าไปโจยุงไล่ตอมแจ๊คอเริ่มแหบแล้วนะครับผมคู่สุดท้ายแถมยื้อด้วยยังไงจะหมดแล้วก็ขอพลัง3ไปหน่อยแล้วกันป้องติดไม่ยอมถอยไม่ได้ครับผมสำหรับหมาฟาแมนของกายินแล้วก็เข้าไปตอมต่ออีกทีนึงปฏิไม่ยอมถอยไปรัวๆครับเข้าสู่เทิร์นที่4เข้าไปฝั่งอ้าวโซนี่ของกายินหงายท้องเฉยไม่ทันได้คาถายังกับพันร่างเลยนะครับโอ้โหโดนทัศนกิV2ของคุณลุงที่ตายไปแล้วฝากบาดแผลไว้นะครับขนาดตายไปแล้วทำดาเมจได้อยู่จนตาในครั้งนี้จะเป็นงานได้หรือไม่ปุ๊บปับโอเคครับผมนิทานกระต่ายกับเต่าฉบับนี้ตอนจบก็จะไม่เหมือนต้นฉบับเหมือนกันต้นฉบับเนี่ยเต่าเป็นผู้ชนะแต่ฉบับนี้กระต่ายจะกลับมาแซงเต่าแล้วก็เข้าเส้นชัยไปก่อนกระต่ายจะเป็นผู้ชนะครับเพราะว่าหลังจากวันนี้ไม่กี่วันโซนิกคนอื่นๆในเซิร์ฟก็คงอัพขึ้น5 ดาวม่วงส
ปีดก็จะกลับมาแซงเต่าสุดคึกขนองของกายหงิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนิทานกระต่ายกับเต่าฉบับนี้เต่าจะเป็นผู้แพ้นะครับเพราะของสปีดมันไม่มีวันได้หรอกครับทุกคนบ่นมา 2-3 เดือนแล้วของสปีด2 ชิ้นเท่าเดิมแต่เพื่อนก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องวันทำแมนช่วงนี้ก็ชิวๆครับผมสบายมากก่อนหน้านี้ก็บอกตามตรงนะครับว่าค่อนข้างเซ็งเพราะเราแบบเติมค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากๆต่อเดือนและมันไม่ได้ของสปีดเลยทุกคนและมันเป็นเมตาสปีดโคตรเซ็งแต่ตอนนี้ชิลแล้วผมปงและแทบไม่ได้เติมแล้วด้วยครับทุกคนดูฮะอัดคลิปตอนตี 2:40จะหมดวันแล้วดูแพ็คผมทุกคนแพ็ครายสัปดาห์ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเหมาเรียบแพ็ครายวันโอ้โหเหมาเรียบเช่นกันนี่ไม่ซื้อสักแพ็คครับทุกคน ตอนนี้ก็เลยชิลมากๆยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อซับน้ำตาให้กับการหยิดที่เกลือมาเป็นปีสำหรับเกมวันพันแมนขอบคุณมากครับทุกคนวันนี้เต่าการหยิดขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย